จงวิติวิสันตพังอีวังหุตุอีวังหุตุอีวังหุตุท่านจงเป็นอย่างนี้ท่านจงเป็นอย่างนี้ท่านจงเป็นอย่างนี้อิทธิตังปฏิปันสงฆ์จิตตังนิวสิเกตุสัพเพเจริญตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถานันโทจีรโสยะถาสัพพิติโยวัตตันตุสัพพะโรโควินัสสัพพะนาติโรจันทกายโยสุขีติกายุโกภวะติวะตนะหิริตังสังวัฏฏาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะรังกายกัญญาจีกัมมโนกัมอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้ประมาทซึ่งข้าพเจ้าแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยจิตใจก็ดีที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีเป็นเพราะโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษซึ่งกรรมทั้งหลายทั้งหลายเหล่านั้นแก่พวกท่านทั้งหลายกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งพวกท่านทั้งหลายแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยจิตใจก็ดีถ้าท่านทั้งหลายจะโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษย่อมให้เป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกรรมกรรมกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมกรรมใดที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วซึ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นแท้อโมทนากุศลทั้งหลายเหล่านั้นแก่ท่านทั้งหลายแล้วกายกรรมวาจีกรรมกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ปฏิแล้วปฏิบัติแล้วด้วยกายวาจาจิตขออุทิศส่วนกุศลทั้งหลายเหล่านั้นแก่ท่านทั้งหลายด้วยการบัดนี้ผลที่สุดนี้ขอท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่ประมาทแท้จนเป็นผู้สว่างไว้ในวรพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญที่มาประชุมกันในวันนี้มีความหมายหลายอย่างพวกเราทั้งหลายทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมใจกันประพฤติปฏิบัติสืบพระพุทธศาสนามาเป็นเวลาหลายปีแต่นับย้อนกลับไปทางหลังจะแต่วัฏฏะเป็นประมาณ20 กว่าปีแต่ที่เคลื่อนมาจากทางเหนือโดยก็มีพระเจ้าประสงค์มากเท่าไหร่มาถึงวันนี้ถ้ามาตั้งการปฏิบัติอย่างนี้โดยการตั้งอกตั้งใจอันแรกก็มีพระประมาณสัก 4-5 องค์ได้รับความลำบากสารพัดอย่างซึ่งอาตมาได้เป็นประธานสงฆ์มาตลอดเวลาที่จะมองเห็นได้เป็นพยานกับท่านอาจารย์เที่ยงอาจารย์จันทร์อาจารย์ชินวนอันนี้เป็นผู้ติดตามมาเมื่อจะมาพร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติจับมือกันปฏิบัติก็เห็นว่าพวกเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทนี้มองดูแลมันย่อหย่อนในการประพฤติปฏิบัติเมื่อเรามองไปว่ามองไปในวัดจะเห็นแต่กุฏิเห็นแต่โบสถ์เห็นแต่วัดวาอารามเห็นแต่พระแต่เรื่องที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนั้นมันจะไม่มีอาตมาเคยเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆเรื่องนี้จึงเป็นเหตุสลดใจมากไม่รู้ว่าจะไปบอกกับใครครั้งแรกก็อาตมานั่นแหละเดินออกไปองค์เดียวก็ไปองค์เดียวไปก็เป็นมหาสวรรค์ที่เรียกว่ามหาสาสมัยก่อนท่านยังไม่เป็นเรียนเป็นมหาสาพอเรียนหนังสือไปรู้สึกจะไปโอษานี่ก็แปลว่าหมาโดยมาเปลี่ยนเป็นมหาสวรรค์ท่านก็ปฏิบัติขึ้นต่างๆค่อนข้างที่หนักไปการศึกษาเรียนมากตอนนี้ก็ส่งท่านเข้าไปกรุงเทพมหานครทุกวันนี้ก็อยู่วัดละคังบอกว่ามันแยกกันในทางท่านแยกไปในด้านบาลีอาตมาก็แยกในด้านปฏิบัติแยกกันจนท่านเข้าไปกรุงเทพอาตมาต่อป่าท่านก็ดังอกตั้งใจศึกษาเรียนมารวมก็ได้ถึง8 ประโยคก็ไม่ได้ท่านก็วกมาเรียนอภิธรรมจนได้อภิธรรมบัณฑิตอยู่ในวัดละคังเป็นอาจารย์
ในอภิธรรมท่านก็ยังสอบมาเรื่อยๆมาจนปีที่แล้วมานั่นก็สอบประโยคเก้าได้เนี่ยท่านเรียกว่าในการศึกษาและเรียนของท่านนั้นเนี่ยก็เสร็จไปแล้วมีใบประกาศที่เรียนบัตรมียี่ห้อแต่ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่มียี่ห้อมันเรียนนอกแบบเขาคิดไปทันไปคิดไปทันไปทีนี้นะก็เลยมียี่ห้อกับเขาตัดมาจะมีพระธรรมดาเราศึกษาเราเรียนน้อยจะตั้งใจปฏิบัติแต่ที่มาถึงนับตรงนี้ก็มีญาติโยมแม่นิมนต์มาก็เลยมานิอาศัยว่าเราก็ท่านเป็นอุปการะมาตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่มีอะไรที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านในสมุกมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อตรงนี้วัดหลวงพ่อตรงนี้สมัยนั้นจะมาเป็นเด็กได้ยินโยมพ่อได้ฟังท่านอาจารย์เสาเนี่ยท่านมาพักอยู่ที่นี่โยมพ่อเคยมาฟังธรรมกับท่านอาจารย์เป็นเด็กยังจำได้แต่ความจำเช่นนี้มันติดอยู่ในใจตลอดเวลานึกอยู่เสมอเลยนึกอยู่เสมอเพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านร้างดูต้นมะม่วงใหญ่ๆของเก่าแก่เนี่ยในคำที่ว่าท่านโยมพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าโยมพ่ออาตมาเนี่ยก็ไม่เคยได้บวชไม่เคยได้ศึกษาไม่กราบพระกรรมฐานมาดูท่านฉันอาหารว่าอาหารอะไรรวมในบาตรทั้งนั้นใช่รวมในบาตรแกงรวมในบาตรหวานตายไปในบาตรนี่โยมพ่อเนี่ยเคยเห็นอันนี้พระอะไรคือเราได้เล่าให้ฟังแต่ตอนเป็นเด็กๆเขาเรียกว่าพระกรรมฐานเพื่อคนนั้นพระกรรมฐานเราอยากจะได้ฟังเพื่อก็ไม่ได้ฟังที่จะพูดไปโตแบบนี้โดยไม่ได้ฟังเพื่อแต่ได้ยินได้ฟังจะพูดท่านนั่นทราบปฏิบัติน่าอาศัยอยู่นี้เมื่อได้ออกจากปฏิบัติมาแล้วอาการรู้สึกอันนี้มันมีอยู่ในใจตลอดเวลาเมื่อหันหน้ากลับมาทางบ้านจะนึกถึงป่านี่เด็กขาดเมื่อไปสุดแต่สมควรแล้วได้กลับมานี่กลับมาที่นี่มาพักในป่าแล้วอย่างท่านอาจารย์ดีท่านกับเจ้าคุณสุริบาลีเนี่ยเจ้าคุณผู้เป็นที่มหาพุทธเนี่ยมันอยู่ที่นี่อยากจะอยู่เหมือนกันที่นี่แต่ท่านจะอยู่ไม่ได้ท่านอาจารย์ดีที่อยู่ที่บุญเมืองทหารอย่างที่นี่เข้ามาท่านบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราท่านบอกประชาชนทั้งหลายท่านจะเป็นชิ้นยังพูดเสมอเลยที่นี่เราอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ที่อยู่ของเราเพราะตอนที่อยู่นี่ไม่นานแล้วท่านจะมาของท่านพอดีระยะมันมาประมาณ3 ปีอาจารย์ก็ได้ลงมาอยู่ที่นี่ตานี่เป็นตาที่เรียกว่าร้ายที่สุดทำอะไรได้ยากต้นมะม่วงมีหลาย10 ต้นอยู่ในนี้ชายมันพึ่งมันบกมาทำไร่กันปีมันตายกันไปเจ้ามายังไม่ใครเอาเลยแต่มันสักหลังมันแต่มันนี่เยอะสามเนี่ยไม่กล้ามาเอาตายตามแต่ว่าทางเพราะนั้นตานี่ยังเหลืออยู่เยอะมากสมัยก่อนราคาบาทจะมา5 บาทประมาณนี้แต่ต้องไม่มีที่วางต้องโยนมานี่ตัดซะก่อนจึงมีที่วางบาทตรงนั้นที่ว่าเป็นป่าที่มันมีประชาชนเข้ามาเลยกลัวมากตรงนี้นี่ก็มาอยู่เรื่อยๆมาทำอย่างนี้ไม่มีใครรู้เรื่องในการประพฤติปฏิบัติที่นี่ไม่มีใครรู้เรื่องอาตมาก็อยู่ไปตามเรื่องเรื่อยๆไปอยู่สักปีหรือ2 ปีอะไรปีเดียวกันนี้มีพระต่างตามมาด้วยก็มีคุณท่านเที่ยงก็เลยตามมาก็มาจัดกลุ่มกันเที่ยงมาที่นวลมาจันมาเมื่อมาอยู่ตรงนี้ป่านี้มีอย่างสงบสมัยก่อนนั้นจนเข้าแค่จะตายทุกองค์ไม่เคยไปโรงพยาบาลเนี่ยตรงนี้อาตมาก็มีที่พึ่งอาศัยแล้วอาศัยบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าของเรานั่นแหละก็คือมาเมื่อไม่มีใครถ้าเป็นไข้มีเจ็บเสียงตัวอะไรที่นิดมันโง่ป่วยมันอยู่ห่างกันก็ดีนี่ไม่รู้แต่ถ้าอยู่คนเดียวในป่าเนี่ยเป็นประมาณ3 คนแบบเดินมาหาวิ่งตุกมาหากลัวตายกลัวจะตายอยู่คนเดียวอาตมาบอกว่าอย่างนี้มันดีแล้วต้องให้คนไข้มาให้คนไข้ดูที่เรามาเป็นไข้ใจคนไปไข้ดูคนไข้ไม่ได้ตัวจะมีอะไรมากสมัยนั้นน่ะถึงยาตัวยาไม่มีอะไรต้นบระเพ็ดฉันเป็นพื้นตอนเย็นมาตอนนี้แบบต้นมันร้อนมันจะคิดมากเลยคนทำเราแต่ตัวต้นบระเพ็ดนั่นเองอยู่อย่างนี้
ไม่ได้ขอใครอยู่นั่นถ้าคนไข้มากๆจะมาเลยไม่กลัวจะไปกลัวมันเลยถ้าตายผมเผาอีกเผาในวัดเนี่ยมีไปที่ไหนผู้ที่มีใจเก่งแข็งขึ้นมานะกลัวกันอดอยากเนี่ยโยมทั้งหลายแต่ไม่ค่อยรู้จักถ้าหากว่าเอาปลามาถวายก็เอาปลาดิบถ้ามันเสียดูมองดูแล้วก็ฉันไม่ได้ปล่อยไว้นั่นแหละสารพัดอย่างนี้เนี่ยนี่มันมีพยานอยู่ตรงนี้ลำบากมากแต่ว่าการปฏิบัติในรุ่นนั้นยังมีเหลืออยู่จะเป็นต้องการที่การอยู่ในสมัยนี้ก็เริ่มจากพระในรุ่นนั้นรุ่นเก่าๆรุ่นจันเทียนเป็นจังที่โน้นอยู่อย่างนี้พอปฏิบัติกันมาด้วยมาจะเรียกตั้งใจจะเรียกทุกในวัดเลยนั่งสมาธิกันในวัดในร่มไม้อยู่กันเยี่ยมที่ไหนแล้วก็ออกมาเทศฟังเทศแล้วก็นั่งสมาธิต่อแล้วก็เทศเข้าในกระจาเข้าปากเดินเป็นกลมหมุนเวียนกันอยู่ทั้งตลอดจะดูแลไม่ต้องวกไปวนมาที่ไหนที่นี่มันจะเป็นป่าเลยถือตัวตะวัดกับทำอยู่ตรงนี้ที่พระรุ่นนั้นยังเหลืออยู่รุ่นเก่าเรียกว่าเป็นพระที่อดทนมาสำคัญมากที่สุดได้เห็นต้นเห็นปลายมาด้วยกันก็มองไปข้างหน้าข้างหลังก็รู้เรื่องกันพอสมควรตอนอาจารย์เรียน7 ปีกันที่งาน7 ปีมีเพื่อนก็รู้ว่าเนี่ยอะไรผมรู้มาอยู่นี่4 ปีแล้วก็จะต้องวัดบางตะน้อยอาจจะมาไปกันบรรจาหน่อยเป็นว่าท่านเที่ยงเนี่ยตระกูลลูกหลานเนี่ยอยู่บางกลางแล้วก็คิดในใจว่าควรจะให้ท่านเที่ยงอยู่ตรงนั้นซะแต่ท่านบรรจาน้อยจึงตั้งเกิดเป็นมาระยะนั้นจะเรียกว่าเราคาดในถึงอะไรล่ะที่ความเป็นมาพระโสดาทั้งหลายนั้นไม่รู้ว่าจะพูดให้ใครฟังในเรื่องปฏิบัติเนี่ยมันเข้มแข็งมากสมัยนั้นเนี่ยการอดการทนยกเป็นที่หนึ่งเลยไม่มีใครบ่นทานข้าวเปล่าๆก็ไม่มีใครบ่นอร่อยไม่อร่อยเนี่ยบริเวณก็ต้นชั้นมาเรื่อยมาคือทั้งเรื่องมาจากอยุธยาในชั้นกาแฟนะเพราะสลายกาแฟกันมาจากอยุธยามาต้นชั้นยังอีกทีนึงตัวชั้นกาแฟเปล่าแล้วไม่มีน้ำตาลมาต้นเนี่ยก็ชั้นกันนี่เรียกว่าชั้นกาแฟแท้ๆไม่ต้องมีน้ำตาลไม่มีใครบ่นนะต้นกันไปก็ชั้นกาแฟน้ำตาลไม่รู้จะไปขอที่ไหนนะเราเป็นที่คนอื่นเขาเลี้ยงทำให้เป็นคนเลี้ยงง่ายอะไรก็อดทนกันอยู่นี่ด้วยอย่างนี้มันก็น่าจะนึกขันเลยนึกว่าชั้นกาแฟกระปุกว่าขั้นแรกตาง่ายอีกก็เนี่ยก็จะมีอะไรนะมีโยมพ่วงเนี่ยแต่งเงินมาบวชที่นี่เราจะเป็นบัณฑิตน้อยมาบวชแต่พ่วงเนี่ยแกงเข้ามาในวัดนี้ผู้เคยอดเคยอยากการอยู่การกินการปกการฉันปฏิบัติครูบาอาจารย์อยู่ในเมืองอุบลเนี่ยเดินตามมันขนาดเป็นมาบวชที่ดูร้านมาบวชเนี่ยพอมาบวชส่งเกลียนน้ำตาลมามากๆส่งเกลียนนมมามากๆว่าไปอยู่ในป่าเป็นกรรมฐานตอนเช้ามาต้องลุกขึ้นแต่ดึกๆชงกาแฟนมจะได้ฉันเนี่ยทุกไปกันนะเอามาใส่กระติกต้มเลยพอจะมาถึงว่าจะมีเงินไปด้วยตอนเช้ามาทำบัตรพระที่ไปบิณฑบาตเลยจะชงกาแฟยังไงล่ะนมก็ดูอยู่เอาไปหลังไม่ได้ฉันเนี่ยที่นั่นเนี่ยพอเพื่อนเดินไปเดินมาอย่างนี้มีใครทำถวายก็ทำเองไม่ได้วันไปสุดสังเกตก็ไม่รู้กลัวนี่มาเห็นสภาพของวัดมาเห็นสภาพของการประพฤติปฏิบัติตามกรรมฐานนั้นกระโดดใจมากเนี่ยมีคนแก่ก็มีเป็นหลักสำคัญอันหนึ่งปีนั้นส่งกระสุดออกไปสมควรเนี่ยบวชแล้วก็สึกไปพระภาระยังไม่เสร็จจนปีนั้นนะน้ำแข็งเริ่มเข้ามาในวัดถ้าเห็นน้ำแข็งเห็นน้ำตาลท่านพยามาเดี๋ยวนี้แม่แกงยังอยู่เลยอยู่กรุงเทพถ้าพูดถึงเรื่องนี้ร้องไห้คนไม่เคยเห็นพระปฏิบัติในเรื่องฉันกับฉันมือเดียวไม่รู้ว่ามันเจริญหรือว่ามันเสื่อมก็ไม่รู้ไหนนั้นมันใหม่การของฉันนี่ก็ปฏิบัติมาเดี๋ยวจะต้องใส่ให้ก็ห่อให้นำพริกเลยห่อให้แน่ๆใส่ในบาตร
เข้ามาแล้วก็แบ่งกันฉันเนี่ยเอาไปตอนมาทิ้งเลยแต่ฉันจะไม่หวานกันนั่นเองอะไรบ้างมีอะไรบ้างไม่ต้องพูดถึงอะไรไม่ต้องพูดถึงมันเอาอินนั่นพอกันเท่านั้นง่ายที่สุดช่วยได้ดีกว่านี้ไม่มีใครตอนเย็นมาแล้วก็เข้าไปในกติของเราเนี่ยสุนัขมันก็ยังดูไปได้ตอนเช้ามันมานี่มันจะนอนไม่ได้โน่นปกติแล้วมันยุ่งหลายเส้นพอตอนเย็นมาพระทำปิดพระแต่ท่านจะเข้าไปกติของท่านเดินก็ไปโน่นในป่าโอ้นั่นก็เดินไปโน่นแต่สุนัขมันจะกลัวไม่มีที่อยู่นะถ้าตัววิ่งไปตามองค์นั่นก็ขึ้นในกตินะตามตัวองค์นั่นอีกก็เข้าในกติจะได้หมดที่ใบสุนัขอยู่ไม่ได้เราจะมาคิดเป็นกรรมฐานมันแหละเราเนี่ยมันก็เยอะเกินเนี่ยสุนัขมันก็อยู่ไม่ได้คนเราอยู่กันได้สรุปจะเรียกนี่กันนะตอนนั้นเราจะตัดการเก็บไข้ดิโอ้โหไม่ต้องมีบ่นว่ายังไงเนี่ยรอดตายทุกคนนะแต่ว่ามันเหลือตายมาอาหารการโภคการฉันนี่เลยเนี่ยว่าแล้วทีนี้มาถึงสภาพตัววันนี้ก็ย้อนดูไปข้างหลังเนี่ยมันไกลไปเกินมันไกลมากแต่ก่อนช่วยจานไม่ดีนะฉันแล้วก็ทิ้งอะไรจองมันทิ้งไปแล้วทุกวันนี้ต้องไม่ได้เลยทุกวันนี้คนกินทั้ง100 คนล่างสัก5 คนบางทีคนล่างช่วยนี่เด็กทานฟังคำเนี่ยเอากันอย่างนี้เกิดคนยุ่งกันมาหลายเดือนอย่างนี้จะไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นไปอย่างนี้อันนี้เราจะปัญญาเท่าใครจะพิจารณาเอามันไม่ยุดเนี่ยไอ้คนที่ผลก็ผลมาเลยอย่างนี้นะเลยเป็นเหตุจนพระเรียนเราจิตกลิ่นรสมากที่สุดอย่างนี้อาตมาฟังโมฆะกันเชื่อไปกระดงมาแล้วแอบก็ฟังเงินแม่ที่นั่นอาหารมีเป็นคนไว้ไปทางทะเลภาคใต้ใหม่ไปฉันกุ้งกันไปฉันปลาทะเลกันพูดไปทำนองนี้ถ้าเป็นไปอย่างนั้นแต่มันติดง่ายจริงนะมีใจในร่มละลายไปในส่วนนั้นมากที่สุดเลยมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์การประพฤติปฏิบัติมันก็ยากครูบาอาจารย์สอนให้เขาแบบเข้าแนวมันก็เรียนยากมันติดรสกันแล้วนั่นกันกับสุนัขเอาข้าวตายกินทุกวันมันก็อ้วนอย่างหมูนี่ได้อีกวันหนึ่งเอาแกงราดข้าวมันกินสิเอาสัก2 จานเท่านั้นเนี่ยวันหลังเอาข้าวตายมันกินไม่ถึงไม่กินนะมันติดโดยละเกินอย่างนั้นรู้เสียงสิ่งที่มันเป็นเครื่องทำลายการประพฤติปฏิบัติเราถ้าเราทุกคนไม่รับการพิจารณาปัจจัย4จีวรบิณฑบาตเสนาสนะเทศะนี้ไปไม่ไหวพุทธศาสนานี้รู้ที่ว่ายิ่งมันเจริญขึ้นเท่าไรนะยิ่งโลกมันเจริญขึ้นเท่าไรไอ้ความรุ่มหลงของมนุษย์สัตว์ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นมันเป็นก็อย่างนี้งานจะแก้ไม่ไหวก็ไปตามเรื่องมันเพราะนั้นอาจารย์มาถึงบอกว่านอนกันมาในวัดมันจะเห็นพระมันจะเห็นกติเห็นโบสถ์ศาสนาไม่เห็นถ้าศาสนาไม่เชื่อไม่เดือดร้อนอย่างนี้ก็เก็บง่ายๆนะศาสนาคือคำสอนที่ตรงไปตรงมานั่นให้คนมีความซื่อสัตย์สุจริตเมตตาต่อกันนั้นมันไม่มีมันเชื่อมันเป็นความเดือดร้อนมันที่เกิดขึ้นมามีเรื่องตรงนี้ก็ได้พวกที่ออกไปแล้วก็เรียกว่ายังขยันหมั่นเพียรอยู่ตลอดแต่รู้สึกมาในระยะ20 กว่าปีมันย่อนลงมันย่อนไม่กล้าจะทำปฏิบัติไม่กล้าทำให้มันมากกลัวมันจะเป็นอาจารย์วิรามฐานิโยคกลัวมันสมัยนั้นมันเอากันอยู่เนี่ยบางทีก็อดอาหารคนละ5 วัน6 วัน7 วันนี่อาจจะประมาณคือดูจิตของเจ้าของเนี่ยถ้ามันดื้อจะต้องเคี่ยนมันถ้ามันดื้อจะต้องเคี่ยนมันถ้ากายกับจิตนี่มันเป็นคู่กันเนี่ยที่เรายังไม่เป็นถ้ากายมันเรื่องใจมันก็ลุกขึ้นนั่นแหละใจลุกขึ้นลมมันก็มากันนั่นแหละคงไม่บ้านกันนั่นแหละมันเป็นไปในทางกันนองนั้นตัวเราเชื่อไหมกินน้อยนอนน้อยเข้าใจยังชัดไม่ถูกใจผู้ปฏิบัติแล้ว
เราแต่หามาเองเราเองไม่ได้ปลูกจะไปอดมันทำไมเนี่ยมันเป็นแอคจากที่มาถามโลโกใช่ไหมใส่ทางพระพุทธเจ้าเราพูดคำเดียวแต่คนทั้งวัดเชื่อมันหิวเชื่อได้ยังไงต้องเป็นไปในทำนองนี้แก้รื่อยไปรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายจะมีใจเข้มแข็งขึ้นมาวันนี้มีพระหลายภาษาที่ท่านนี่ทุกภาษาจะมารวมกันในจันทร์ศรีมหามรอาจารย์ศรีช่วยมีเรื่องนี้ท่านอาจารย์แสวงมาตำรานนักแสดงใหญ่ๆที่มารวมกันนั้นเพื่อจะเตรียมตัวมาคารวะในฐานะที่นับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นสาธมิกเดียวกันในเรื่องนั้นต้องสอนในประพฤติปฏิบัติการเคารพการคารวะนี่มันเป็นธรรมอันยิ่งถึงเมื่อไรยังไงก็ฆ่ากันไม่ได้มันมีการเคารพอยู่การเคารพคารวะในครูบาอาจารย์ในอุปชายาวัดอาจาริยาวัดเมื่อกิจการกระทำเนี่ยก็เริ่มมุ่งเรียนท่านที่จัดจะเป็นมงคลตายในภาษานะพอภาษาเราเรียกไม่เลยนี่แหละมันขัดต้องปฏิบัติสิ่งที่มันขัดนั่นต้องพยายามให้มันเป็นจริงเป็นจังแต่ก่อนมันรู้จักสิเดชกันนะอยู่ที่มันนี่การประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นะเป็นการปฏิบัติดีที่เกินแท้จริงสมัยก่อนโอ้โหมันยากนะทุกมันยากให้ผ่านมันยากพูดกันได้อย่างที่ว่าปฏิบัติให้มันเป็นคนหนึ่งไปให้มันตายจากคนมันเป็นพระเอาสิตายจากพระธรรมวินัยนี่ก็ดูมันอายพระเองระวังตักน้ำกวาดวัดในยินที่เช็ดกระดังขาดล่างบาดนี้ทุกวันนี้ทุกวันเนี่ยบางวันตัวต้องใช้คนก็ไปห้ามถ้าพระกันทำอะไรกันตรงนั้นน่ะมันชกกันยังไงก็มาดูที่ห้านี่นั่นต้องไปห้ามคุยกันไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาคุยคือมันอิ่มแล้วมันประมาทมันเป็นทุกข์จนกระทั่งว่าบิณฑบาตมาแล้วเนี่ยจะเพิ่งพูดกันเลยทำไมไม่พูดกันพูดไม่ได้หรอกหูไม่ค่อยดีเยอะไรคือนักโตว่าไอ้กันอะไรได้วุ่นเราได้โกรธอย่างนี้เนี่ยถ้าพูดกันบางทีชกกันจะได้มันหิวมามันหิวเกิดที่เด็กที่คนนั้นก็เปรียบอย่างนั้นการประพฤติปฏิบัตินี้มันไม่เข้ามาการทำอย่างนี้เรื่อยมาจนตลอดปัจจุบันนี้เป็นแค่นี้รู้สึกว่าสถาบันที่เราทำมาตั้งแต่มันเปลี่ยนไปมากคนใหม่ก็เปลี่ยนมาคนเก่าก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ไม่น่าเชื่อมันทำยากถ้ามันทำยากใครก็ไม่อยากจะทำเนี่ยจะไปทำเป็นมันง่ายๆทุกคนมันเป็นใจอย่างนั้นเพราะนั้นสถาบันที่อาตมายังมีชีวิตอยู่นี่แหละได้ความเจริญก้าวหน้าเอาที่ขนาดนี้เพราะการอบรมที่ถูกสามเณรพร้อมใจกันพยายามทำมีความเจริญมากวันนี้เป็นวันหนึ่งซึ่งอาตมาจะได้จาริกไปเมืองนอกเป็นครั้งที่2แล้วคาดไม่ถึงเหมือนกันตั้งแต่กรุงเทพอาตมาจะนึกว่าจะไม่เห็นซะแล้วนะมันจะเห็นกรุงเทพกันแล้วมันไกลจากสภาพที่เราอยู่อยู่ในป่าในดงในน้ำเป๊ะที่เนี่ยก็เราจะมองเห็นไม่รู้ว่ามันน้ำอะไรนะตัวอย่างเป็นอาจารย์บังกันอยู่บนภูเขาเนี่ยเอาไปถวายกันไม่รู้ว่าน้ำอะไรก็ไม่รู้น้ำเป๊ะที่ก็ไม่รู้เรื่องมันเพื่อที่จะจิตกระจายจากของจริงๆแบบนี้มันเป็นบารมีของพระภิกษุสามเณรของการประพฤติปฏิบัตินี้ไม่หยุดหย่อนนะจึงเป็นเหตุที่จะจาริกไปเมืองนอกสิ่งที่เราไม่คาดฝันเลยผู้ผิดผู้หาทั้งหลายก็ไม่คาดฝันเจ้าของเองก็ไม่คาดถึงนั้นแต่กรุงเทพนี่อยากจะเห็นกรุงเทพนี่ดีพอแล้วอันนี้ยังมีพิเศษไปด้วยความสบายนะปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งเป็นเหตุให้จาริกไปข้างนอกและก็ถ้าที่ถูกสามเณรทั้งหลายและญาติโยมทั้งหลายเนี่ยแต่คิดว่าหลวงพ่อเนี่ยไปเป็นองค์เดียวกันนั่นแหละเราไม่ได้จะไปอย่างนี้แต่ความเป็นจริงอยากยกไปทางวัดนี่
แต่เราเห็นทุกคนอย่างยกไปทางวัดนี่นะเพราะว่ายังในถึงการถึงเวลามันก็ยกไปไม่ได้อันนี้ให้ยับยั้งไว้ซะก่อนแต่ว่าทำไม่เพื่อให้พวกเราทั้งหลายนี้ถ้าเรามีการประพฤติดีประพฤติชอบให้มันเข้มแข็งในด้านพุทธศาสนาถ้าสงฆ์องค์ใดองค์จะต้องไม่ไปแน่นอนถึงในเวลานี้อาตมาก็ยังไม่ให้ไปก็ตามทีแต่ต่อไปจะต้องเป็นเชื้ออะไรติดไปได้เห็นได้แต่เป็นผู้ปฏิบัติจริงๆนะจะไปก็มีนะตั้งไว้การปฏิบัตินี้จะต้องไม่ไปที่อาตมาไปนี่ก็เรียกว่าไม่ใช่จะไปเพื่อตัวเองนะไปเพื่อความสะดวกต่อสาธุชนทั้งหลายรุ่นหลังตามเข้ามาใครดูมันนอกก็ไม่ได้ดูอะไรที่ดูคนดูต้นไม้เอาความจริงหลักพุทธศาสนานั้นไปไหนตัวเองข้างนอกหรอกให้เห็นจิตใจของเจ้าของเห็นความชั่วความผิดทั้งหลายนี่ไม่ดีในใจของเรานั่นละปฏิบัติละออกถอนออกเรียกว่าเห็นธรรมะแต่เห็นนอกนี่ในใจแบบเป็นทางกับรู้ธรรมไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันเพิ่มสติปัญญาเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นหลายอย่างมีตำรามากสิ่งที่เรานึกไม่ออกก็เห็นในใจมีภาพมีจำในใจที่เป็นเพิ่มปัญญาให้เราให้เราเข้าใจเราเข้าใจคนในกลุ่มนี้ในกลุ่มนั้นขึ้นได้หลายอย่างก็เป็นเหตุให้เรามีธรรมะแน่นแฟ้นขึ้นมายกตัวอย่างขึ้นว่าบ้านเราเมืองไทยเราเนี่ยหัวหินก็เกินศีรษะเลยใครมาแตะต้องไม่ได้ศีรษะจับไม่ได้โกรธเลยที่ไปถึงเมืองนอกเดินข้ามไปเดินเป็นกลุ่มก็ข้ามเลยผู้ชายผู้หญิงเดินไปจับศีรษะกันไปด้วยเรามันเป็นบ้าอะไรมั่งเนี่ยเอาประยุทธ์ไปตรงไหนมันก็เกิดกิเลสตรงนั้นเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยก้นกับหัวมันเหมือนกันเลยไปบายทางหัวก็เหมือนบายก้นก็เหมือนบายหัวอะไรอย่างนี้ก็มีอะไรมันเท่ากันทั้งนั้นแต่ความยึดทั้งหลายเรานี่เราปกที่คลายออกไปยึดความจริงนี่มันจะเห็นหลายอย่างที่เหตุที่เราละยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าตอนเรายังไม่เห็นแต่มันช้าพอเราเห็นครับเห็นว่าที่นี่มันจะรู้เรื่องกันขึ้นมาที่เหตุนั่นกันอยู่กับธรรมมันเกิดจากเหตุอันนี้มีปัญหาหลายอย่างอันนี้ก็เป็นเหตุอันหนึ่งดูจะสร้างวัดมาอารามให้มันสง่าผ่าเผยไม่ใช่อยากจะมาองค์เดียวอาศัยลูกศิษย์ลูกหาอาศัยบริษัทมีวางต้องด้วยกันฉะนั้นน้อมตัดตรงพระมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของในการท่านมีท่านองค์เดียวท่านก็ขยายพระศาสนาไม่ได้กว้างขวางมีตั้งแต่ละปี5 องค์จะรวมเป็นพยานเนี่ยจึงเหตุว่าพระศาสนาเจริญถาวรไปเรื่อยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันในอาศัยเป็นกันในปันอย่างนั้นเพื่อจะมาจะไปคราวนี้นะอ้อนวอนลูกศิษย์ถูกอ้อนวอนนายกถูกอ้อนวอนขายถวายที่ดินแห่งหนึ่งที่ดินที่ดีที่สุดในกรุงลอนดอน250 ไร่ถวายอย่างเฉยๆเนี่ยซึ่งมีโทรรับถ้าพูดเป็นเงินไม่ใช่พูดเป็นเงินหมื่นหลายล้านที่นี่เราก็น่าจะไปดูกันครับระหว่างเจ็ดคนทำยังไงเจ็ดคนปลูกยังไงเจ็ดคนทำได้อย่างไรพอพูดมาถึงแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันถ้าพูดตามความจริงแล้วมันจะมีความเจริญเนี่ยมีความเจริญทำไมเราเอาเจ้าของภาษาไปอยู่จะพูดกันอย่างสบายดูเรื่องกันพอเราพูดถึงอากับกิริยาเนี่ยมันก็ไม่น่าแต่จิตมันเป็นอย่างอื่นต้องปฏิบัติเพราะนั้นจำเป็นจะต้องไปเป็นดูแลครับจะทำยังไงอะไรยังไงเพื่อประกาศศาสนาวันต่อไปคนที่มีเชื่อวัดประโปงกันเนี่ยติดกันหนักทีเดียวหลายแห่งจะสัมพันธ์กันไปดีๆนะ
ถ้าวัดประพงไม่ได้ไปเมืองนอกใครจะได้ไปล่ะแต่ต้องผู้ปฏิบัติต้องรักษาที่ครูบาอาจารย์นำมาประพฤติให้เข้มแข็งดูอ่ะนี่มันเป็นเหตุอย่างนั้นเนี่ยถ้าจะปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกว่าได้รับผลของมันคือมันจะดูเป็นผลมาแต่คือมันเกิดจากเหตุที่การปลูกต้นไม้อันนี้ก็เหมือนกันแต่นั้นแต่ว่านี่ยังมาไม่ถึงเราไม่ถึงพระเนรบางองค์อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนั่นก็ไปเรียกว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นมันมีอยู่ในการปฏิบัติทั้งนั้นไม่อยู่นอกเหนือเมื่อความสงสัยอะไรต่างๆถ้าเราคิดไม่ได้ก็ปฏิบัติไม่หยุดนั่นจะเห็นขึ้นมาในการปฏิบัติไม่เห็นนอกในการปฏิบัตินอกการปฏิบัติไม่มีอันนี้ให้มั่นในใจของเราทุกท่านทุกท่านสร้างความดีเถอะให้พิจารณาให้มันดีๆว่าในเวลานี้เรามีโอกาสแล้วเมื่อมีโอกาสดีแล้วได้มาบวชจากคารวะไม่ต้องแสดงหาอะไรที่มันร่ำรวยสงเคราะห์อุปถัมภ์ประทานเราพอสมควรอันนั้นแสดงหาโมกขธรรมเพื่อพ้นทุกข์ทางจิตเรานี่เป็นของที่สำคัญมากเราไม่เข้าใจแต่เรามาเล่นสนุกสนานอะไรต่ออะไรไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเรื่องของคารวะเรื่องในที่ต้องการจริงๆนี่ก็คือเรื่องที่ว่าทำผิดในคนทุกข์ผิดมันหลงผิดมันรู้เรื่องมันไปสร้างแต่ทุกข์ในตัวของมันแต่มันจะบ่นว่ามันเป็นทุกข์แบบไม่วางไม่ปล่อยแต่ก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยทุกข์ก็ทุกข์แต่ว่าวางไม่ได้จะทิ้งมันก็ที่ได้มันก็เลยเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละนี่คือความยึดเมื่อสิ่งที่ไม่ควรยึดดูสภาพทั้งหลายเนี่ยก็แล้วกันว่าในโลกนี่มันมีอะไรเป็นของเราไหมถ้าหากเราพูดว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเราอันนั้นไม่ใช่ของเราแล้วฟังไม่ใช่จะออกกันเนี่ยท่านพูดตรงก็ไปหาความจริงเลยไม่ก็จะรู้กันข้าพเจ้าท่านประพฤติปฏิบัติตั้งอกตั้งใจ6 ปีมันจะมาออกปฏิบัติก็ตั้งใจตอนนั้นพระพุทธเจ้าออกมาปฏิบัติ6 ปีท่านบรรลุธรรมะผู้มีมากๆก็เราเนี่ยทำมันชีวิตหนึ่งเราทำในชีวิตหนึ่งถ้ามันไม่พ้นทุกข์ไปบ้างก็ยังดีอย่างนี้จะไปมุ่งหวังให้มันมากมายจนเกินไปแต่การกระทำมาอยู่กันแบบไม่เรื่อยไปการปฏิบัติธรรมะเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปนั่งหลับตาอย่างเดียวไม่ใช่ว่าที่เรียนตั้งแต่มาแต่เมื่อเราหลับตาเราลืมตากันอีกเยอะบางคนลืมตาขึ้นมาแล้วไม่มีสติจิตใจไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ละไม่ได้เรื่องไม่ได้พิจารณานี่ได้เห็นความสุขนี่ได้เห็นความทุกข์นี่ได้เห็นความผิดนี่ได้เห็นความถูกคนไปที่อย่างอื่นใช่ลองตัวที่วันนี้ใครนึกถึงตายอะไรได้บ้างแล้วตรวจดูที่ตอบไปใจเลยนะวันนี้ก็คุยพวกเนรหน่อยมีคุณต้องตายหรือเปล่าวันนี้ทำอะไรได้ยังเนี่ยทำอะไรได้ยังดูนี่มันมีกี่คนล่ะมันมีกี่คนนะมันไม่เห็นหรอกบางทีมันจะตกหลุมตกบ่อจะกู้ตายตายเท่านั้นแหละเมื่อผ่านไปแล้วก็แต่นั้นแหละบางทีก็ดูตัวผู้ตายเนี่ยเท่านั้นแหละตรงนี้ไปแล้วมันไม่เคยจะเห็นกันนี่ตายประจำจิตใจของเจ้าของแต่พระองค์ท่านมองนี้ออกมาในสตินี้คือความตายเพราะว่าเราใจเราในการปฏิบัตินี่มันจะนั่งหลับตาจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนพูดอย่างนี้ก็ไม่มีใครจะเชื่ออะไรนะไม่มีใครจะไปจับไปพิจารณาดูนะตอนนั้นนั่งสมาธิก็จะนั่งสมาธิร้อนจะตายแล้วนะมันเป็นกิเลสที่มาดันเลยพอเราพูดกันเล่นคุยกันเล่นไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยอยากนอนหรอกพอจะว่านั่งสมาธิเพราะอะไรเลี้ยวก็ปวดขี้ก็ปวด
อะไรก็ปวดไปแล้วอยากจะไปนั่งก่อนนั่งไปไอ้ก็อะไรมันเกี่ยวในคอในคางมันเป็นมันเป็นขึ้นมานั่งทุกนั่งสมาธิแต่มันกลัวนั้นเอาความก็ไปใส่ข้างจับไปเยี่ยวใจไปละขึ้นออกเลยนี่มันกลัวมันหวาดมันไหวเรานั้นเอานั่งสมาธิเนี่ยจะนั่งสมาธิก็หามันว่าแต่แล้วพอนั่งไปปุ๊บก็จะโมกหนึ่งนัดแต่แล้วนี่มันเป็นอะไรทำไมไม่ดูตาขึ้นดูนี่มันคืออะไรถ้าเป็นมาก็ปล่อยไปตามเรื่องมันอย่างนั้นมันจะเรื่องอะไรเราฝึกหัดจากครูบาอาจารย์เราจะต้องไปลุกนี้จากเราเป็นให้ท่านมานั่งมาลายบุญน้อยตัวท่านจะลุกนี้จากเราทุกวันกลัวท่านจะมานั่งอยู่กับเรานานนอนจะตายแล้วท่านนี้ไปสบายใจมันตัดกันไปอย่างนั้นคือใจของเราสู้ไม่ไหวถ้าครูบาอาจารย์นั่งด้วยเนี่ยโอ้โหมันอยากนอนก็เอาไปก็เพราะท่านเป็นพยานอาจารย์ที่งอนอาจารย์เที่ยงเป็นจานลงนั่งตาโตทุกคนคือเราจะได้อยากจะนี้ว่าเราลุกไปกันแน่มันจะคนไม่ไหวมันช่วยกับเขาไม่ได้อยากให้ครูอาจารย์นั่งอย่างนั้นเนี่ยตัวนี้มันจับงานเป็นอาจารย์มานานไปแต่นอกสบายเพราะว่าจะพวกเราน่ะพวกรักษาโมโสถินนี่เหมือนกันบางทีจะมาอยู่ดึกๆก็นอนมันก็กลับมาแต่นั่นเลยเอาสักอย่างเงี้ยกลับไปดูนอนกันหมดนี่มันเป็นคนนี้การปฏิบัติของเราเนี่ยมันเป็นคู่อย่างนั้นนี่นะนั่งกับครูบาอาจารย์เนี่ยมันง่วงนอนปุ๊บไม่ให้หนีอยากกลัวท่านนี้ไปเสียใจในที่พึ่งเนี่ยต้องลุกเดินวนไปข้าพเจ้าเอาไปที่จะให้มันพ้นอะไรไปอย่างนั้นมันก็ฝึกอย่างนั้นเรามันเพิ่งจะรู้เรื่องของมันนั่งอยู่กับเพื่อนมันตลอดแบบก็ไม่นอนเราจริงในใจเนี่ยก็นั่งคนเดียวดูสิมันจะได้ไหมลองพระเนี่ยแล้วนั่งก็ทีคนเดียวเนี่ยเมื่อคืนนี้นั่งกับเพื่อนกันตลอดกระด่างเลยนี่แสดงว่าเราได้เนี่ยมันดีไหมมันจริงไหมเป็นความดีที่จะนั่งในสติคนเดียวดูสิเอาอยู่แล้วงั้นจะมาเล่นฝึกได้หัดเท่านั้นแล้วนั่งอยู่ข้างนอกห้องอยู่ดิคือถ้ามันได้ก็จะต้องว่ามันดีนะแล้วเข้าไปในห้องดูจริงๆนั่งในห้องนอนเนี่ยอันนี้มันตัวสำคัญเลยนะไอ้ที่นอนมันนี่มันมีพิษหนูนะเดินไปเฉยๆไปมองเห็นที่นอนแต่ไม่อยากนอนเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงยังนอนทั้งนี้มันก็นอนมันเห็นที่นอนไม่อยากนอนเลยมันนิสัยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ดักที่คนเราไม่รู้จักพิจารณาก็จะปล่อยไปตามเรื่องมันปล่อยไปตามเรื่องไม่ได้ฝึกการจิตของเจ้าของนั่นวัดจะต้องแก่วัดจะต้องตายจะต้องติดก็ไม่ได้ฝึกการจิตที่ถูกต้องไม่รู้จักเรื่องของเราก็เรียกว่าไม่ได้ปฏิบัติโดยปฏิบัติถ้าพระสัมเทศในฟังในไปถูกจุดนั้นได้ก็ต้องไม่รับยอมไม่รับเลยนี่ไม่ถูกเจ้าของอย่างนั้นการประพฤติปฏิบัติที่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่บางทีก็ทุกอย่างก็ไม่ทำขยันทิ้งทำอันนี้ทำกันเลยใครเป็นครูเป็นอาจารย์ที่เด็กทุกอย่างไม่ทำขยันทิ้งทำได้มาจากพระพุทธเจ้าเลยแต่แล้วนะคนไม่ต้องทำอย่างนั้นขยันทิ้งทำที่เกียจไม่ทำนี่เรียนมาจากไหนกันอะไรเป็นครูเป็นอาจารย์เราอยู่คณะว่าเราจะทำอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเราบอกปฏิบัติก็ว่าทำอย่างนี้แล้วไม่อย่างเก่าเลยขี้เกียจไม่ทำขยันไม่ทำแต่น้อยเขาถ้าถึงเวลาถ้ามีต้องทำขี้เกียจประจังมันขยันประจังมันพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เมื่อถึงคราวแล้วจะต้องทำขี้เกียจประทำขยันประทำตัดตามมันจะต้องมีการโยโหออกพัดตัดที่รักษาโยโหออกจากกันเลยได้เราเข้าใจอย่างนั้นการปฏิบัติต้องต่อสู้อยู่ทุกชีวิตที่เรามีอยู่
มีความรู้สึกเท่าไรเดินยืนนั่งนอนเท่านั้นแหละไม่ต้องอะไรสมัยก่อนไปฟังธรรมกันอาจารย์มั่นท่านบอกว่าจะฟังมากเท่าธรรมะเนี่ยปฏิบัติไปทุกข้อฟังเทศน์พระพุทธเจ้าดีกว่าเราจะไม่รู้จักในพระพุทธเจ้าเทศน์ให้ฟังไปค้นไปก็พระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นที่ไหนมันก็ไม่เจอให้พบเนี่ยก็เพราะเราในปฏิบัติในพระพุทธเจ้าเกิดมันก็ไม่เจอสักทีเลยเหมือนนะเมื่อเราปฏิบัติพิจารณาไปแล้วโอ้พระพุทธเจ้าก็คือตัวรู้ที่เราเล่าเรียกกันว่าพุทโธพุทโธนี่ไอ้มันรู้ขึ้นมารู้ถึงจิตถึงใจรู้ถึงกิเลสปัญหารู้รักรู้ว่นรู้ประพฤติปฏิบัติมันรู้ขึ้นมาก็ฟังธรรมท่านไปนั่นแหละนะเมื่อเห็นธรรมแล้วก็เข้าเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อใกล้ธรรมะก็ใกล้พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พระอานนท์ทำให้มันมากเจริญให้มากใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมมันจะไปไหนมันต้องอยู่ในข้อประพฤติปฏิบัติกันเพราะนั้นอย่าไปสงสัยอย่าไปย่อหย่อนแต่ฉะนั้นพระรักทั้งหลายเมื่อต่อมาดูผมเนี่ยจาริกไปนอกนั่งลงสบายใจนะสบายใจควรต้องเสาใจที่เขาว่าประจักษ์เลยควรต้องในเสาใจที่เป็นสั่งรู้จักแล้วลองดูทีคนผู้ทุชนอยู่ในข้างพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันกับผู้ทุชนในเวลานี้ผู้ทุชนในเวลานี้ก็เหมือนผู้ทุชนในพระพุทธเจ้าอยู่ลองดูที่ท่านปฏิบัติการที่มีสองกลุ่มหนึ่งมีพระเถระใหญ่กลุ่มหนึ่งมีพระส่วนน้อยเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานมีความคิดต่างกันพระที่ท่านบรรลุธรรมกันคิดถูกจะไปว่าพระพุทธเจ้าได้ไปด้วยความสนุกเลยนะดีใจสลดสังเวชน่าเลยในธรรมะนี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่พ้นไปแล้วกลุ่มที่ยังเป็นเด็กเป็นในพ้นเด็กคิดว่าพระพุทธเจ้านี้จากเราแล้วเขาจะเป็นต้องโกร่มใส่เราเขาจะเป็นครูเราเขาจะเป็นอาจารย์เราเนาะว่าเรามีที่พึ่งจะแล้วแต่ก็ร้องไห้แต่นั้นแหละก็ตีงงตีกันมันคิดต่างกันเลยสิมันคิดต่างกันทางนี้ก็ไม่ต่างกันนั้นเราให้มันดีอาจจะมาจากไปคราวนี้บางคนเลยสบายใจนิดน้อยชาวจะมาอยู่ในวัดนี่ก็ทำอะไรมองน้องต่ออยู่ไม่เนาะอะไรไม่เนาะมองมันไม่สบายใจถ้าจะมาเนี่ยออกใจที่เป็นหมอที่จะสบายใจไม่รู้เนาะไม่มีใครมองไม่มีใครเห็นนี่นี่ตัวสำคัญถ้ามันมีอยู่ในใจของเนรของพระของเนรมีนั่นคือตัวสำคัญให้จำไว้มันจะมีละมันจะมีอันนี้คงนอกข้อวัดอันนี้แก่สังฆาธิการทั้งหลายถ้าเน้นสังฆาธิการคือเจ้าอาวาสหรือไม่ใช่เจ้าอาวาสก็สมมติว่าผู้เป็นประธานในอาวาสนั้นให้เชื่อให้แนะนำสั่งสอนให้เคารพบูชาผู้นำคือคนนั้นกันให้เคารพผู้นำเชื่อฟังคำผู้นำให้เคารพสิ่งกันและกันที่สภาพในวัดตรงนี้ขอมอบภาระธุระอันนี้ดีกว่าอายุพรรษาเลยมากก็มีเป็นอาจารย์เดี่ยงและอาจารย์ครูอันนี้เป็นที่มีอายุพรรษายิ่งกว่าเขาให้เป็นประธานสงฆ์มากมันก็จะอาจารย์ทำสุขอาจารย์ทำปุ่นมีระคนสำคัญช่วยร่วมกันครูบาอาจารย์นี้จากใจว่าเราต้องดูแลเมื่อเป็นคาถาคืออาจารย์เที่ยงอาจารย์อันนี้เรื่องนี้ก็ให้หวนกลับมามองดูที่บ้านพ่อแม่ของเราที่เราเกิดเห็นวัดหลวงพ่อตรงนี้ถ้ามีอะไรมาแล้วก็ให้สติให้ความเป็นธรรมฟังเลี้ยงให้พิจารณาดูแลช่วยกันเพราะนั้นในวัดหลวงพ่อตรงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ให้เลี้ยงท่านอาจารย์ครูท่านอาจารย์เลี้ยงนี่เป็นหลัก
ต้องเรียนถามท่านนอกอำนาจในท่านเป็นประธานในสงฆ์นอกขึ้นไปเขาเรียกว่าเป็นสงฆ์เอาสงฆ์ไปจะผู้ที่ประธานทำมันก็ไม่ได้คิดมันก็ต้องช่วยกันมีฐานะที่เรียกครูบาอาจารย์เราไม่อยู่จะต้องรักษาไว้จะมีความสามัคคีกันทุกคนนี่ให้เป็นอย่างทุกข้อประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แต่ถ้าเล็กน้อยก็ดีก็ให้พิจารณาอย่างนั้นส่วนสติของสงฆ์นั้นก็ให้ของอาจารย์อย่างหรือมีคนหรือใครอยากกันเป็นมาได้จะเห็นว่าใครจะรักษามีพระสักองค์หนึ่งไม่มีสักองค์เมื่อร้านนี้คู่ผมก็จะไปแค่นี้ไม่มีใครอยู่แต่ตัวที่สมควรผู้ที่ฉลาดเราสมควรกับแขกที่มาสู่วัดเราผู้ที่สมควรที่จะรับสถานที่ครูบาอาจารย์รักษาบริการอะไรให้เรียบร้อยผู้ฉลาดนี่ก็ให้ของสมัยอาจารย์ชูอาจารย์เหยียบมีแต่คนที่ใครสำคัญสงสุขใครรวมกันจะให้ใครก็เอารักษาจะเป็นทอดนะคะเงินเล็กๆก็จะไม่ดูเรื่องอะไรแต่ว่าทุกทีเป็นทุกทีเพราะนั้นไปทำงานทุกสิ่งทุกอย่างต้องมอบให้คนต่างหลังมอบให้ที่อยู่ก็คือเราก็มันใจทุกคนไปแล้วก็เหมือนยังอยู่มีธรรมะในใจของเจ้าของอย่างนั้นทุกคนฉะนั้นพวกเราจะไม่ได้สบายเนี่ยถ้าไม่มีความสามัคคีกันแต่กันไม่สบายไม่มีที่อยู่ทุกคนมาอยู่กับครูบาอาจารย์มาขอพึ่งร่วมโพร่วมใจทั้งแม่ชีทั้งพระทั้งเนรเนี่ยให้ดูดีๆต้องให้คิดเอาเองพิจารณาเองให้มันมากที่สุดคือในมาอาจารย์ที่จะไปนี่แต่ประมาณในเวลาสัก2 เดือนเดือนพรรษานั่นแหละเดือนพรรษานั่นวันอาสาฬหบูชาคือวันก่อนเข้าพรรษาวันหนึ่งก็จะมาทอดผ้าป่ากันใหญ่กันจะมาให้มันกันเขาพวกท่านทั้งหลายที่อยู่รักษาเสนาสนะนี้ต้องประกันตั้งอกตั้งใจที่จะไปส่งผมนั่นน่ะก็ไม่มีอะไรมากหรอกผู้จะไปส่งเช่นว่าผู้ที่มีธุระจะไปทางโน้นจำเป็นนี่ไปดูตรวจโรคหรือรักษาโรคนี่จะกลับไปบ้านอะไรทั้งหลายเหล่านี้แหละผมจะเอาไปด้วยถ้าผู้ที่ว่าเคยไปแล้วมีความจำเป็นให้อยู่นะตอนที่มาอยากจะไปรับก็จะแบ่งกันชุดหนึ่งส่งไปหรือว่ามีชุดหนึ่งว่าเวลากลับมาอยากจะไปรับให้แบ่งกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นส่วนมากก็อยากจะส่งกันก็ส่งแต่เพียงว่าประเด็นที่นี้ขอรถมีเขา2 คันเครื่องปกีคันโสดรักคันจะรออยู่หน้าวัดถึงกาประมาณจะทุ่มที่เกิดจะถึงทุ่มใครจะออกไปเตรียมตัวมาขึ้นรถมีเขาไปส่งสถานีรถไฟรถส่วนออกเวลา2 ทุ่ม2 ทุ่มมีสิทธิ์ยังไงว่าจะไปก็ตั้งอกตั้งใจทำกันจะข้างนู้นจะคืนหนึ่งนู่นอีกคืนหนึ่งวันที่29วันที่30วันที่29ก็เอารถมารับไปกันในบ้านครับนอกจากมาก็เข้าอยู่ในฐานดินเพราะนั้นเราจะไปมากก็สนิททุกคนจะไปมากถ้าไม่มีจำเป็นเอาที่สิ่งที่จำเป็นไปที่พักมันไม่พออะไรนั่นก็ไม่พอมันน้อยอย่างนี้เป็นต้นตัดต้องให้เข้าใจอย่างนั้นแบ่งกันพอสมควรเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็ให้เข้าใจกันแล้วก็ที่อยู่ก็เวลาถึง3 ทุ่มกว่า3 ทุ่ม 40ให้ระลึกถึงเมตตาเนี่ยคืนนั่นจะต้องนอนอยู่บนอากาศเมื่อคืนเนี่ย